อุณหภูมิน้ำตอนนี้อยู่ประมาณน่าจะประมาณ80-70นะครับวาล์วน้ำ CBR จะเปิดที่ประมาณ70-80องศานะครับเปิดสุดที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละเห็นไหมขึ้นมาละโอเคเดี๋ยวเราจะลองหยิบออกมาตั้งไว้เฉยๆนะครับเราจะไม่เอาไปใส่น้ำละวางไว้เฉยควันขึ้นเลยนะโอเคเดี๋ยวพักคลิปก่อนเดี๋ยวถ้ามันปิดปิดแล้วเห็นไหมเลื่อนกลับเองถ้าเราทำให้มันเย็นเลยเนี่ยมันจะไม่เลื่อนกลับนะครับแต่ถ้าเราปล่อยให้มันเย็นของมันเองมันจะสามารถดันกลับเองได้นะโอเคถือว่าวาล์วน้ำคันนี้ผ่านนะครับไฟแรงไม่พอ